สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะรวยทรัพย์นับล้านมาพบมาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในงวดวันที่16กุมภาพันธ์2566รอบนี้ดิฉันจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้ดูได้ชมต่อเนื่องกันในสูตรดับ10บนนะคะดับหลัก10บน6สูตรจะเป็นยังไงจะได้เลขอะไรในรอบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะงวดที่ผ่านมานะคะตัวเลขของเราเลขที่ออกนะคะงวดที่แล้วเลขที่ออกก็คือ411นะคะ411ซึ่งหลักสิบของเรานะคะ411นะคะหลักสิบของเราคือเลข1นะคะที่มาในหลักสิบแต่สูตรของเรามีหลุด1สูตรนะคะเลข1มีอยู่สูตรที่1นะคะทุกท่านนะทั้งหมดเรามีอยู่6สูตรด้วยกันนะคะเดินนะคะที่ผ่านมาตัวเลขของเราก็เดินเข้าตุงมาเลยนะคะตุงมาเลยนะคะรอบที่แล้วนี่ค่ะหลุดหลัก10หลุดไปนะคะหลัก10หลุดไปแล้วก็มีสูตรก่อนหน้านั้นที่เราได้เอามาตัดเพิ่มก็คือ5กับ4ก็ตัด4กับ5ออกไปก็เหลือ0368ผลปรากฏเลขที่มาก็กลายเป็นหลุดไปนะคะหลุดไปสูตรแรกเลยนะคะที่เหลือก็ไม่มีนะคะไม่มีในหลัก10แต่สูตรของเราหลุดนะคะหลุดก็คือหลุดรอบนี้ที่ฉันไม่ตัดนะคะไม่ตัดสูตรที่หลุดออกเพราะว่ามั่นใจว่าจะต้องดับเอาอยู่งวดนี้ถ้าดับเอาอยู่ทั้งหมดทั้งมวลตัวเลขของเราก็จะเหลือไม่เยอะตัวเท่าไหร่นะคะถ้าไม่ซ้ำกันเยอะเกินไปนะคะก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube แล้วก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาคิดคำนวณกันดูเนาะว่าตัวเลขของเราจะไปในทิศทางใดนะคะจะมาให้เห็นหรือไม่จะได้ตามที่ต้องการหรือไม่นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube เราก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาคิดคำนวณกันดูเนาะคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยนะคะเป็นกำลังและแรงใจให้กันและกันนะคะมาเรามาดูกันเลยสำหรับสูตรดับหลัก10บนงวดวันที่16กุมภาพันธ์นี้นะคะนั่งอยู่ดีๆนึกอยากทานมะม่วงหามนะคะไม่ใช่มะม่วงสุกนะเป็นไปได้เนาะคนเรายังกับคนท้องงั้นแต่ดิฉันเป็นคนชอบผลไม้ค่ะก็เลยได้กลิ่นเหมือนได้กลิ่นมะม่วงมาเรามาดูอันดับแรก110ที่4บวก110ครั้งที่4บวก2เป็น6ดับ6นะคะอันดับแรกอันดับที่200,000คูณ2ดิฉันไม่ได้แก้ไปแคปสูตรนั้นมาเป็นเรื่องเลยทีนี้นะคะสักครู่นะคะมาค่ะปริ้นใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านนะดิฉันลืมเอาสูตรมาดิฉันแคปมาวางเพราะว่าคอมมีปัญหาก็เลยปรับเปลี่ยนคอมใหม่อันเดิมมันเลยหายไปนะคะมาค่ะรอบนี้เรามาดูในสูตรที่1นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูแก้ในสูตรหลักร้อยสูตรนี้ด้วยนะคะสูตรดับหลักร้อยสูตรนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นมีตัวแก้ตัวไหนเดี๋ยวดิฉันทำชิปสูตรนี้ก่อนนะคะ110ที่4นะคะ110ที่410ครั้งที่4บวก2เป็น6ดับ6ค่ะสูตรที่2บวก100หน่วยที่3 100หน่วยที่3แล้วก็100ที่4นะคะ100หน่วยที่3 2บวก0ได้2 2บวก4ได้6ดับ6 2ดอกเลยพอว่ามาก็ดับ6เลย2อันเลยทีนี้เรามาดูกันในส่วน
สูตรที่สามนะคะ100 หน่วยที่สี่100 หน่วยที่สี่4 บวก 5เป็น9ดับ9ค่ะสูตรที่สี่ค่ะ100ที่1 100ที่2 100ที่1และ100ที่2ดับ5ค่ะสูตรที่5นะคะ7คูณ10ที่4 7คูณ10ครั้งที่4นะคะ7 2 14ดับ4ค่ะสูตรที่6หน่วยบนคูณ2หน่วยบนคูณ2 2 6 12 2บวก4ได้6โอ้ขยันจริงยอมรับเลยค่ะขยันเรามาดูกันนะคะ6ซ้ำ9 5 4 6 6 3สูตรเลยนะคะผลปรากฏเราได้เลขดับมี1 2 3 4ได้4ตัวที่เหลือก็หลัก10คือ6ตัวเลยนะคะมาดูกันมีอะไรบ้าง0 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9ค่ะ0 1 2 3 7 8เรามาดูกันนะคะ0 1 2 3 7 8จะมีให้เราเห็นไหมในงวดถัดไป30ธันวาคม65ไปใช้วันที่17มกราคม66นะคะ8 1 2 5 1 9 2ตัวล่างออก47เลขที่ออกก็คือ5 1 9ค่ะหลัก10คือเลข1นะคะหลัก10คือเลข1เราย้อนไปดูสมการนะคะตัวเลขที่ทำไว้มีเลข1ไหมนะคะเลขดับ6ดับ6ดับ9ดับ5ดับ4ดับ6ไม่มีเลข1นะคะถูกต้องที่เหลือจากดับ1มีให้เห็นค่ะในหลัก10บนนะคะไปกันต่อในงวด17มกราไปใช้1กุมภาพันธ์ปีใหม่แล้วนะคะทีนี้เรามาดูนะปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วนะคะทีนี้110ที่4 110ที่4บวกกันได้1ค่ะส่วนสูตรที่2นะคะ110ที่4บวกกันได้1 6กับ51สูตรที่200หน่วยที่300หน่วยที่ขออภัยค่ะ100หน่วยที่3นะคะ8บวก9เป็น17 17บวก5 7บวก5เป็น12ดับ2ค่ะ100ที่4นะคะ8 9 5นะคะที่บวกกันก็คือได้เลข2ค่ะดับสูตรที่300หน่วยที่400หน่วยที่4ดับ9ค่ะสูตรที่400ที่1บวก100ที่2 100ครั้งที่1บวก100ครั้งที่2ดับ7ค่ะสูตรที่5นะคะ7คูณ10ที่4 7 6 42ดับ2นะคะสูตรที่6หน่วยบนคูณ2 9 2 18บวก4นะคะ9 2 18 8บวก4เป็น12นะคะ8บวก4ได้12ดับ2โอ้โหเจ้าประคุณรุนช่องสนั่นวันไหวตัวเดียวกันอีกคือเลข2เลข2แล้วก็เลข2นะคะเลข2 3สูตรเลยรอบที่แล้วก็เลข6 3สูตรเลยรอบนี้เลข2ก็3สูตรเดี๋ยวดูสูตรที่2ก่อน100หน่วยที่3บวก100ที่4 100หน่วยที่3บวก100ที่4ได้2สูตรที่5กับ6 7คูณ10ที่4หน่วยบนคูณ2บวก4คนละจังหวะนะคะมาไม่น่าจะตรงกันขนาดนี้เนาะมาค่ะเรามาดูกัน1คล้ายๆว่าเฮโร่ไปใครไปตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะคะ1 2 9 1 2 9 7 2 2ซ้ำนะคะได้4ตัวที่เหลือจากดับก็6ตัวเลยนะทุกท่านนะเรามาดูกันหวังว่างวดดีเดมจะไม่เหลือจะไม่ดับหลุดอาจจะไม่ดับซ้ำขนาดนี้นะคะมาดูกันนะคะเลขที่เหลือจากดับก็คือ0 1 2 3 4 5 6แล้วก็7ค่ะ0 3 4 5 6 7ค่ะอีกตัวหนึ่งก็คือ8 1 2 3 4 5สมองดิฉันคิดอะไรมากมายมากเลยตอนนี้เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะนี่ค่ะตัวที่เหลือจากดับ0 3 4 5 6 8หลัก10บน1กุมภาพันธ์66รางวัลที่1ออก2 9 7 4 1 1นะคะเลขที่ออกก็คือ4 1 1ค่ะ
หลักสิบคือเลขหนึ่งเราย้อนไปดูสมการหนึ่งอันดับแรกเลยหลุดปุ๊ดเลยค่ะดับสองดับเก้าดับเจ็ดดับสองดับสองไม่มีหนึ่งนะคะไม่มีหนึ่งทีนี้เรามาดูกันนะคะเรามาดูกันตัวนี้ก็ต้องไม่มีอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามีอยู่ตรงนี้แล้วเลขหนึ่งไปต่อค่ะไปต่อรอบนี้จะเป็นยังไงมาดูกันนะคะสูตรที่หนึ่งคือหลุดแต่รอบนี้จะหลุดซ้ำหรือไม่นะคะจะหลุดซ้ำให้เราได้หลุดกันต่อไหมถ้าจะหลุดหรือจะไปหรือจะมาดูกัน110ที่สี่1 กุมภาไปใช้16 กุมภา110ที่สี่ดับ2ดับ2มาแล้วดับเลข2ค่ะ100หน่วยที่3ร้อยหน่วยที่3นะคะ100หน่วยที่3บวก100ที่4 6 7 8นะคะดับ8อันดับต่อมาอันดับที่300หน่วยที่400หน่วยที่4 6บวก4เป็น10ดับ0แล้วนะคะในหลัก10นะสูตรที่4ค่ะสูตรที่3เมื่อกี้สูตรที่400ที่1 100ที่2 100ที่1 100ที่2 7บวก1เป็น8ดับ8ค่ะ7คูณ10ที่4 7คูณ10ที่4 7 6 42 พอนะแต่เองพอแล้วนะขอตัวอื่นมั่งหน่วยบนคูณ21 2ได้2บวก4เป็น6ดับ6ค่ะ1 2ได้2บวก4เป็น6ไอ้ยะสนั่นเมืองเลย6สูตรดับ2ดับ8ดับ0ดับ6 4ตัวอีกแล้วรอบนี้ก็4ตัวอีกแล้วนะครับท่านที่เหลือจากดับก็6ตัวอีกแล้ว0 1 2ดับไปแล้วนะคะ2มีอยู่2สูตรคิดว่าน่าจะดับเอาอยู่แล้วก็0 1 2แล้วก็3 4 5 6 7 8แล้วก็9ค่ะ1 3 4 5 7 9นี่คือหน้าตาหลัก10บนนะคะหน้าตาหลัก10บนทีนี้เรามาดูนะสูตรที่5ได้5กับ4งวดที่แล้วนะคะ5กับ4งวดที่แล้วจะเป็นเลขอะไรมาดูกันเดี๋ยวนะคะสูตรที่งวดที่ผ่านมานะคะนี่คือเป็นเลขดับงวดก่อนหน้านั้นหลุดนะคะที่ออก519เนี่ย12สูตรเลยงวดที่แล้วก็คือดับ5นะคะดับเอาอยู่นะไม่มี5นะคะ411สูตรนี้คือใช้110หน่วยที่110หน่วยเลยนะคะ110หน่วยดูนะ110หน่วย4 5 6ไอ้ยะชนตัวนี้แล้ว4 5 6ค่ะชน6แล้วนะคะทีนี้เรามาดูอีกสูตรหนึ่งสูตรที่3หน่วยบนบวก5หน่วยบนบวก5ขอทำก่อนหน่วยบนบวก5 9บวก5เป็น14ดับ4โอเคใช่หน่วยบนบวก5อยากจะช็อก5บวก1เป็น6ดับ6อีกแล้วนะคะเจ้าประคุณล้นช่องพ่อจ๋าแม่จ๋าเราไม่มีอะไรได้เพิ่มเติมเข้าไปเลยเนาะลองดิฉันเข้าไปหาดูแล้วนะคะไม่มีสูตรใดเลยที่จะมีในได้ในดับลักษณะเดียวกันหมดเลยนะคะมีดับลักษณะเดียวกันหมดเลยนะคะเราจะมาดูกันนะคะมีอีกแค่สูตรเดียวก็คือที่มีดับ5อยู่สูตรหนึ่งที่เคยหลุดนะคะสูตรหนึ่งแต่ให้ทุกท่านนำไปพิจารณากันดูก่อนนะคะมาดิฉันจะเขียนให้เลยว่าดับหลัก10บนค่ะ6สูตรนะคะคือเน้นๆแล้วแหละที่จะดับนะคะก็คือใน6สูตรนี้ก็ดับอยู่4ตัวนะคะมาเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างคะ0 2 6แล้วก็8ค่ะนี่คือหน้าตาดับหลัก10บนงวดวันที่16 กุมภาพันธ์66นะคะที่เหลือจากดับก็คือ1 3 4 5 7 9นะคะหลัก10นะคะ x 1 x 3 x 4 x 7 x 9
นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ x5 ค่ะตัวรองนะคะตัวรองตัวกันก็คือเลข5ตัวนี้นะคะลองนำไปพิจารณากันดูนะคะทุกท่านนะนี่คือ3ตัวหลักอันนี้คือหลัก10ที่เหลือนะคะนี่คือหลัก10บนที่เหลือจากดับนะคะนี่คือหลัก10บนที่เหลือจากดับนะคะทุกท่านนะให้ลองนำไปพิจารณากันดูให้ถี่ถ้วนทีนี้เรามาดูดับหลักร้อยบนนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราทักเข้ามาขอบพระคุณมากๆนะคะที่ช่วยกันดูแลและก็ช่วยกันแนะนำเข้ามาบอกว่าสูตรที่3นะคะหมื่นบวกแสนบวกหมื่นบวกหมื่นแสนบวกหมื่นและบวกหมื่นดิฉันไปเอา9บวก2เลยนะคะกลายเป็นว่า9บวก9เป็น18เราจะนำเลข8ไปบวกกับ2อีกทีหนึ่งนะคะคือสูตรแสนบวกหมื่นบวกหมื่นนะคะ8บวก2เป็น10ตรงนี้จะเป็นดับ0นะคะดับ0ค่ะทุกท่านตรงนี้กลายเป็นว่าดับ0 6 4 0 8 6 3 1กลายเป็นว่าเลข0ตัวนี้คือดับไปแล้วนะคะที่เหลือก็คือ2 5 7 9แล้วไปมานะคะ2 5 7 9 2 5 7 9นะคะทีนี้จะกลายเป็นว่าเหลืออยู่4ตัว2 5 7 9นะอันนี้ก็คือนอกจากจะดับหลุดนะส่วนมากชอบเป็นซะอย่างนั้นซะ7925ค่ะที่เหลือจากดับนะคะทุกท่านนะดับหลักร้อยบนก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะคะถ้าเราเอาไปเทียบนะคะอันนี้สูตรที่ดิฉันทำคือดับหลัก10นะเดี๋ยวจะบอกว่าไหนบอกหลัก10ไหนบอกหลักร้อยหลัก10คือได้ชุดนี้นะคะทุกท่านนะคือชุดนี้นี่ค่ะมี1มี3มี4มี7มี9แล้วก็มี5ด้วยนะคะแต่เลข5มันจะไปชนกับเลขดับอีกสูตรหนึ่งที่เคยหลุดแล้วนะคะดิฉันลองทำย้อนดูเขาไม่หลุดซ้ำมาเขาไม่ได้หลุดซ้ำนะคะก็เลยเอามาลงให้เหมือนกันนะคะก็เลยแต่คือเป็นเลขสีดำไว้ก็คือให้ซื้อกันไว้นะคะไม่อยากให้ทิ้งนะคะทีนี้เราก็เลยเอามาแก้ไขดับหลักร้อยนะคะสำหรับชุดนี้นะดับหลักร้อยบน7สูตรนี่แหละนะคะก็จะได้กลายเป็นว่าสูตรที่3เป็นดับ0นะคะไม่ใช่ดับ1กลายเป็นว่าเราได้หลัก10บนหลักร้อยบนเป็น2579นะคะหลักร้อยทีนี้ดิฉันก็เลยจะเอาหลักร้อยมาดูนิดนึงที่เราทำหลักร้อยไว้นะคะก็จะเป็นชุดนี้นะคะหลักร้อยสูตรนี้คือ0 1 2 3 4 8 0 1 2 3 4 8เลข2ตัวนี้มาชนเลข2ในสูตรหลักร้อยตัวเดียวเท่านั้นนะคะที่ชนนะตอนนี้กลายเป็นว่า0ที่แรกก็เป็นเลข0ที่ชนนะสูตรนี้จะหลุดหรือเปล่านะคะสูตรนี้จะหลุดไหมสูตรที่3เนี่ยแสนบวกหมื่นบวกหมื่นเนี่ยจะหลุดไหมนะคะเลข0ตัวนี้แต่ดิฉันก็ชอบนะเลข0วันนี้ชอบนะจะว่าไปนะคะแต่คือสูตรมาแบบนี้เราก็ต้องบอกไปแบบนี้นะคะทุกท่านนะสำหรับหลักร้อยนะก็จะเหลือ7925ส่วนตัวชุดนี้นะคะมีไหม7925มีไหมคะ7925สูตรนี้มี5สูตรนี้มี2 9มี7มี5 3 7ก็จะมาชน7ในสูตรนี้ชุดนี้ที่ตัดออกมาแล้วเหลือเลข7เป็นไปไม่ได้นะคะว่าสูตรนี้ของเราจะหลุดไม่น่าเชื่อไม่น่าเป็นไปได้นะคะสูตรนี้คือเป็นสูตรเมนหลักของเราคือ0 1 2 3 4 8เป็นเมนหลักชุดนี้รอบนี้แต่เลข2ตัวนี้ไปชนกับหลักร้อยสูตรนี้สิก็มีอีกอย่างหนึ่งหลักร้อยสูตรนี้ของเราหลุดเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าเขาเดินมานานมากแล้วสูตรครองแชมป์นะถ้าท่านใดเข้ามาดูแค่รูดปื๊ดไปสุดท้ายทุกท่านอาจจะงงแน่นอนค่ะงงแน่นอนถ้าทุกท่านไม่ได้ดูรายละเอียดนะคะดิฉันแก้ไขให้แล้วนะคะแก้ไขให้แล้วนะ
อันนี้คือหลักสิบนะคะหลักสิบบนสูตรดับหลักสิบบนนะคะที่เหลือจากดับก็จะเป็นตัวสีแดงพวกนี้นะคะนี่คือเหลือจากดับนะคะแคปไว้ดูค่ะหลักร้อยลงไปแล้วหลักสิบลงไปแล้วเหลือหลักหน่วยแล้วก็ดับทุกหลักรอบนี้เราจะมาลุ้นกันว่าเลขดับของเราจะเอาอยู่หรือไม่นะคะพร้อมกับไปตัดกับสูตรอื่นๆอีกทีหนึ่งเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเจอกันในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะขอให้โชคดีนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะที่ส่งกำลังและแรงใจมากันทุกท่านเลยขอบพระคุณจริงๆนะคะขอบพระคุณและขอบพระคุณค่ะขอให้มีเงินเต็มกระเป๋านะคะขอให้มีโชคมีลาภมีเงินไหลมาเทมาไม่ขาดมือนะคะทุกท่านนะขอให้โชคดีค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ